เอาล่ะเราไปที่2หนุ่มแดนบีมนะคะที่ก็ได้เปิดเผยถึงเรื่องราวสุดซึ้งค่ะก็ล่าสุดเนี่ยได้อวยพรวันเกิดให้กับพี่บิ๊ก D2B นะคะซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะว่าถึงแม้วันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนความสัมพันธ์ของ D2B เนี่ยก็ยังคงเหนียวแน่นเหมือนเดิมเลยล่ะค่ะไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่ว่ามิตรภาพไม่เคยจางหายนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าหนุ่มบิ๊กดิวบีจะได้จากโลกไปนานกว่า16ปีแล้วแต่ก็ยังคงอยู่ในใจของ2หนุ่มสมาชิกวง D2B เสมอค่ะเพราะเมื่อวันที่2ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของหนุ่มบิ๊กนะคะทางด้านแดนวรเวทก็ได้ลงคลิปร้องเพลงพร้อมกับข้อความว่าวันเกิดพี่ปีนี้ขอร้องเพลงกับพี่ให้หายคิดถึงหน่อยนะครับสุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะส่วนทางด้านพี่ใหญ่อย่างบีมกวีนะคะก็ได้ลงภาพพร้อมข้อความซึ้งๆว่าสุขสันต์วันเกิดน้องขอโทษทีมาเกือบจะข้ามวันอีกแล้วปีนี้เป็นปีของ D2B จริงๆนะเนี่ยเราได้เล่นคอนเสิร์ตทั้ง2รอบสนุกดีเนาะอยู่ที่ไหนก็ขอให้มีความสุขนะจากพี่บีมรูปเองเนี่ยหายากขึ้นทุกวันนะเนี่ยถ้าไม่อยากให้ซ้ำอ่ะสงสัยคราวหน้าคงต้องใช้ AI ทำให้ละมั้งก่อนที่เราแฟนๆนะคะก็ต่างพร้อมใจกันเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็อวยพรวันเกิดให้กับพี่บิ๊กกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ